ด้งนะคะเป็นเมนูข้าวหน้าของญี่ปุ่นค่ะซึ่งก็จะเป็นข้าวหน้าหมูทอดจะชอบทานมากตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็พยายามหาสูตรที่ใกล้เคียงกับรสชาติในความทรงจำของเราซึ่งก็ได้เป็นสูตรอันนี้ออกมานะคะเริ่มจากการทำหมูทอดแบบญี่ปุ่นค่ะเราอาจจะต้องทุบหมูนะคะเลือกหมูได้ตามใจชอบเลยอาจจะเป็นสันนอกก็จะมีมันติดนิดหน่อยหรือว่าสันในก็จะไม่มีมันแล้วก็ค่อนข้างนุ่มมากๆเลยค่ะถ้าเป็นสันนอกอย่างที่จะใช้ก็คือทุบหมูให้มันมีความแบนนิดนึงมันจะได้สุกได้ทั่วถึงนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานบ้างหมูนิดนึงค่ะเพื่อที่จะให้รสชาติทุกอย่างซึมเข้าไปในเนื้อหมูได้สามหมักหมูด้วยแค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เอามาชุบแป้งขนมปังทอดค่ะในส่วนของแป้งขนมปังเนี่ยจริงๆแล้วในเมนูญี่ปุ่นมันจะมีแป้งขนมปัง2อย่างก็คือแพงโกะหรือว่าแป้งขนมปังที่ชิ้นจะค่อนข้างใหญ่หน่อยแต่จ๋าถ้าเป็นเทมปุระจ๋าจะชอบแป้งแพงโกะแต่ว่าถ้าเป็นเมนูหมูทอดเนี่ยจ๋าจะใช้แป้งขนมปังที่ค่อนข้างเกล็ดละเอียดขึ้นมานิดนึงค่ะก็ชุบแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะเสร็จแล้วก็นำไปทอดที่บอกว่าให้ทุบหมูเพราะเวลาเราทอดหมูอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องให้หมูข้างในสุกพอดีกับที่เกล็ดขนมปังด้านนอกเป็นสีเหลืองทองพอดีเพราะฉะนั้นไฟต้องไม่แรงมากนะคะใช้ไฟปานกลางมาทางอ่อนค่อยๆทอดไปจนกระทั่งหมูเนี่ยมีสีสวยดีค่ะแล้วก็ยกมาวางไว้ในส่วนของซอสค่ะจะผัดหัวหอมในน้ำมันนิดหน่อยไฟอ่อนมากเราไม่ต้องการความฉู่ฉ่าใดๆในการผัดหัวหอมอันนี้เราเรียกว่าสเวทหรือว่าทำให้หัวหอมมันสลดลงมาทีนี้หัวหอมมันจะค่อนข้างอมน้ำค่ะผัดไปเรื่อยๆจนตัวหัวหอมเนี่ยสลดลงมานิดนึงพอถึงจุดแล้วเนี่ยให้เติมน้ำซุปดาชิของญี่ปุ่นลงไปนิดเดียวค่ะเพื่อให้หัวหอมมันสูบน้ำเข้าไปอีกนิดนึงจนมันอิ่มน้ำดีตอนนั้นนะคะให้เอาขิงลงไปผัดด้วยกันเสร็จแล้วการทำซอสก็คือจะใช้ซอยซอส2ช้อนใช้มิริน2ช้อนใช้สาเก1ช้อนแล้วก็น้ำตาลทรายปลายช้อนนิดนึงค่ะผัดไปให้หัวหอมสูบตัวซอสเข้าไปมันจะเป็นเหมือนหัวเชื้อทีนี้เราเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะรสชาติมันก็จะเจือจางลงมานิดนึงกำลังดีเสร็จแล้วเมื่อเราได้ซอสแล้วเคี่ยวจนเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นน้ำซอสที่เป็นดาชิก็คือปลาแห้งของญี่ปุ่นผัดกับหัวหอมหวานๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของขิงให้หั่นหมูที่เราทอดไปแล้วค่ะหั่นเป็นชิ้นแบบที่เราจะตักขึ้นมาทานได้แล้วก็เอามาใส่ในซอสนี้ตอกไข่ลงไปนะคะแล้วก็ปิดฝาแป๊บเดียวเองค่ะไข่ไม่ได้ต้องสุกมากเสร็จแล้วก็เอามาโปะข้าวอาจจะโรยด้วยต้นหอมหรือว่าขิงสักนิดนึงค่ะหรือว่าถ้าใครชอบพริกไทยก็สามารถที่จะโรยพริกไทยแต่แนะนำให้เป็นพริกไทยขาวน่าจะเข้ากับจานนี้มากกว่าแค่นี้เองค่ะเป็น1จานที่เป็นอาหารจานเดียวแล้วก็มันมีทั้งความกรอบมีเนื้อสัมผัสที่หลากหลายแล้วก็มีรสชาติที่มีหลายมิติมากๆเลยถ้าใครมีเวลาอยากให้ลองทำดูค่ะ